สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารับคำท้าอีกแล้วเป็นรับคำท้า EP ที่3นะคะก็จะมารับคำท้าจากช่องนี้เลยค่ะนี่นะคะเป็นFamily Squishy Tag นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเห็นไหมอ่ะน่าจะเห็นเนาะคือแบบร้อนมากๆเดี๋ยวตั้งอันนี้ดีกว่านะก็จะมาเป็นคำถามแรกนะคะสกูชี่ที่น่ารักแต่ดำก็จะเป็นนี้นะคะคือดำมากๆเป็นปังแผ่นนะคะคือดำแล้วก็บางมากแกะให้ดูเนาะมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะจะเป็นนี้นะคะคือดำมากแล้วก็บางมากแต่สโลว์นะคะและคำถามที่2นะคะสกูชี่ที่ชอบที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะคะนุ่มแล้วก็สโลว์แล้วก็คำถามที่3นะคะเป็นสกูชี่ที่แพ็กเกจสวยที่สุดก็เป็นตัวนี้คือสวยที่สุดแล้วไม่เคยแกะออกจากแพ็กเกจเลยนะคะก็ว่าจะเอาไปขายค่ะเราขอท้าต่อเป็นช่องดิลลี่ซ่าแล้วก็เป็นช่องอะไรปันทิตาพจนาสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย